สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วคลิปในวันนี้เบื่อข้าวเราเบื่อข้าวแล้วเราอยากกินเต้นอยากกินเต้นกับใครก็กินฮะอยากกินเต้นกับใครก็กิน แต่ว่าอุปกรณ์ไม่เยอะแล้วแถมรสชาติแบบชีสเนยนี่ก็ไม่ค่อยถนัดเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ข้าพเจ้าจะอุตริอีกแล้วนะครับด้วยเอาผลิตภัณฑ์ของน้องพรนี่แหละลองดูซิว่าจะทำอาหารฝรั่งกับเขาได้ไหมและรสชาติมันจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งเราก็มีหน่วยชิมของบ้านเราอยู่แล้วเป็นที่รู้กันว่าจะมีหนูทดลองอยู่สองคนด้วยกันคอยทดลองอาหารที่สุกัญญาอุตริ วันนี้มาในเมนูสปาเกตตี้ชอบมากบอกเลยใครที่ชอบสปาเกตตี้เมนูนี้คุณห้ามพลาดเพราะว่ามันง่ายจังสันวะไปลุยกันเลยเริ่มต้นจากอะไรดีอ่ะดูครับเย้เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับส่วนที่จะเป็นมีดบอลซึ่งเราผสมปลาร้าไปด้วย เราก็จะเติมความหวานเพราะว่าซอสมะเขือเทศมันจะออกเปรี้ยวใช่ไหมดังนั้นเราก็จะเติมความหวานตามธรรมชาติด้วยหัวหอมใหญ่นะในนี้มีกลิ่นอายแบบพริกไทยแอนเดอร์ปลามันหอมมากเลยบอกเลยไม่ต้องใส่ผงนัวอะไรทั้งสิ้นนะปลาร้าอย่างเดียวไปลุยต่อทำต่อเลยจ้ามีดำๆแบบนี้ต้องล้างนะครับนี่คือเชื้อรานะฮะทำกินแบบนี้เลยไม่ได้นะครับแต่ดีที่สุดคือผักทุกชนิดต้องล้างก่อนที่จะเอามาปรุงนะครับไปล้างก่อนนะจ๊ะแบบนี้ไม่ได้จะเตรียมเรียบร้อยน้อยมากแทบจะแบบว่าแทบจะไม่ใส่อะไรเลยแอดพริกนิดนึงนะเพื่อความแซ่บนี่แค่นี้กระหม่อมใส่เกลือลงไปใส่ซอสมะเขือเทศที่ชอบลงไปนะครับเรามีเคล็ดลับที่จะทำให้น้ำมันแบบข้นเหนียวนะครับแทนที่เราจะใช้แป้งข้าวโพดนะเราก็ใช้นมปังนี่เลยครับหักใส่ลงไปปึ๊บเล็กยิ่งเป็นขนมปังใส่โฮลวีตด้วยยิ่งดีเลยใส่น้ำตาลลงไปตัดนิดนึงประมาณสัก1 ช้อนชา
เติมนมราดลงไปเลยฮะใส่พริกที่เราเตรียมไว้ลงไปเพื่อความเผ็ดร้อนนะพอเราเอาออกมาแล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะเอาไปราดซอสเพื่อกินได้นะเราต้องเอาไปล้างก่อนนะครับจะเห็นว่ามันจะมีเป็นเมือกๆนะฮะเป็นแป้งๆอยู่เอาไปล้างน้ำครับง่ายๆไปเอาแล้วนะฮะทีนี้เราก็จะตักใส่จานล้างเรียบร้อยหอมเท่านี้ไม่พอหรอกตัวเล็กชอบสปาเกตตี้มากๆนะเดี๋ยวนะขอตักอีกนิดตักลาดเลยซอสที่เราทำเสร็จแล้วนะครับหอมอ่ะมีดเบอร์ยังไม่ได้กินเลยน้ำลายสอไปหมดแล้วเนี่ยดูกินก่อนแล้วไงครับ แล้ว หวานมันข้นหอมอร่อย ตั้งมาเหรอ แต่อร่อยแต่ว่ามันกลมกล่อมมากเลยนะนัวกลมกล่อมใครอยากได้กลิ่นเนยนะใส่เนยโปะลงไปข้างหน้าใครอยากมีกลิ่นชีสใส่ชีสลงไปข้างหน้านะครับแต่รับรองว่าหมูของท่านมีดโบของท่านอร่อยหอมด้วยส่วนผสมที่ง่ายๆเช่นนี้หอมพริกไทยแล้วก็มีกลิ่นแบบถูกปากชาวไทยด้วยน้ำปลาร้าครับเปรียบเสมือนเป็นเกรวี่ของบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวใต้คลิปจะมีประวัติของสปาเกตตี้ซึ่งเป็นอาหารที่สุญญาโปรดปรานทาเนียโปรดปรานเราโปรดปรานกันทั้งบ้านนะครับยกเว้นคุณจอมชอบอาหารแบบอีสานนะครับถ้าเป็นแบบนี่ล้วนๆเนี่ยคุณจอมชอบมากแต่ของพวกเรานี่แบบนี้ได้หมดเลยปกติแล้วเนี่ยน้ำซอสของสปาเกตตี้นี่ใช้เวลาเคี่ยวเป็นชั่วโมงนะแต่ปัจจุบันนี้ก็ง่ายมากๆเนื้อมีทบอลนะครับหลากหลายแต่ละร้านจะรสชาติไม่เหมือนกันอันนี้รสชาติของบ้านเราและมันก็จะเป็นรสชาติของบ้านคุณด้วยพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ